วัสดีทุกท่านครับวันนี้ก็พบกับคลิปหนุ่ยคุยขยะกันอีกครั้งครับในวันนี้เป็นกล่องบรรจุสินค้านะครับเป็นกล่องคาร์ตันเป็นกล่องพัสดุส่งไปรษณีย์แล้วเนี่ยแหละครับผมหลังจากที่เราไม่ได้ใช้งานแล้วจะนำตัวเนี้ยกลับมาใช้งานกันอีกครั้งครับเนื้อกระดาษดีๆนะครับผมเราไม่ทิ้งกันนะครับผม